มีความผิดปกติบางอย่างนะคะที่อาจจะรุนแรงพอสมควรเลยแต่ว่าหมออาจจะดูไม่ออกนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะเล่าถึงสถานการณ์5สถานการณ์นะคะที่แม้ว่าหมอเจอคนไข้เองนะคะดูลักษณะอาการของคนไข้เนี่ยคนไข้แต่ละกลุ่มที่หมอจะเล่าให้ฟังในวันนี้ค่ะเป็นคนไข้ที่มีผลเลือดมีผลบางอย่างที่ค่อนข้างจะแยกพอสมควรแต่ว่าหมอดูเองเนี่ยดูตอนแรกเนี่ยดูไม่ออกเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือคนไข้อยู่ในกลุ่มไตวายเนี่ยค่ะอย่างหมอเป็นหมอไตเองนะคะคนไข้ที่เป็นไตวายเฉียบพลันที่เป็นไม่ได้เยอะค่ะอันนี้หมอดูไม่ออกเลยนะคะเช่นคนไข้มาด้วยท้องเสียนะคะอาจจะมาบอกหมอว่าคนไข้มีอาการท้องเสียมีคลื่นไส้อาเจียนมีถ่ายเหลวนะคะแล้วก็หมอก็ให้เจาะเลือดดูนะคะปรากฏว่ามีค่าเลือดของค่าไตเปลี่ยนแปลงไปค่ะบางคนก็คือดูไม่ออกนะคะว่าตอนนี้คนไข้มีไตวายแล้วนะคะก็คือต้องใช้จากการเจาะเลือดถึงจะรู้นะคะรวมทั้งคนไข้ที่เป็นไตวายเรื้อรังค่ะหมอเคยเจอคนไข้ไตวายเรื้อรังแม้จะเป็นระยะ5นะคะที่อาจจะต้องรับพิจารณาในการฟอกเลือดแล้วด้วยซ้ำนะคะคนไข้มาด้วยอาการเพลียๆนิดๆหน่อยๆนะคะบางคนไข้ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นโรคไตค่ะมาด้วยเหมือนเป็นความรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวบอกหมอได้แค่นั้นเองนะคะสิ่งที่หมอจะต้องทำก่อนก็คือซักประวัติตรวจร่างกายหลังจากนั้นเราจะส่งตรวจเพิ่มเติมนะคะก็คือส่งเช็คเลือดค่ะปรากฏผลเลือดออกมาเนี่ยเป็นไตวายที่ค่าการทำงานของไตเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะมากค่ะในคนไข้ไตเรื้อรังแม้กระทั่งระยะ5บางรายค่ะหมอเองก็ดูไม่ออกเช่นกันนะคะ ข้อที่2ก็คือน้ำตาลค่ะในกลุ่มนี้เจอเรื่อยๆนะคะคนไข้บางคนไม่เคยทราบว่าตัวเองเป็นเบาหวานมาก่อนนะคะไม่เคยเช็คร่างกายมาเลยค่ะก็ใช้ความรู้สึกที่ว่าตัวเองแข็งแรงนะคะไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไม่เคยเข้าโรงพยาบาลมาก่อนนะคะก่อนหน้านี้ก็เป็นหวัดนิดๆหน่อยๆซื้อยาทานเองแบบนี้นะคะมีอยู่วันหนึ่งก็รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้สึกเพลียๆแล้วก็ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวขอเช็คเลือดหน่อยค่ะ เจาะเลือดมานะคะเจอน้ำตาล500ค่ะแบบนี้ค่ะในลักษณะที่คุยกันก่อนที่หมอจะเจาะน้ำตาลอย่างนี้ค่ะหมอไม่มองหน้าคนไข้นะคะหมอไม่รู้นะคะว่าคนไข้คนนี้ค่ะน้ำตาลเจาะมาแล้วจะ400หรือจะ500อันนี้หมอดูไม่ออกนะคะข้อที่3ก็คือเกลือแร่โซเดียมต่ำค่ะมีคนไข้ที่มีเกลือแร่บางคนผิดปกตินะคะเกลือแร่ในร่างกายมีหลายอย่างนะคะมีเกลือแร่โซเดียมโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสอย่างนี้นะคะจะเกลือแร่บางคนจะสูงหรือจะต่ำนะคะหมอไม่สามารถที่จะดูจากการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็คิดไปเลยนะคะว่าอ๋อคนนี้จะโซเดียมต่ำหรือคนนี้จะโพแทสเซียมสูงหรืออะไรนะคะอาจจะบอกได้จากการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายบางอย่างเบื้องต้นว่าคนนี้น่าจะมีเกลือแร่ตัวนี้สูงหรือต่ำนะคะแต่ยืนยันผลจริงๆเพื่อประกอบการรักษาหมอก็จะต้องเจาะเลือดดูเสมอนะคะแล้วก็จะมีหลายๆรายค่ะที่มาหาหมอแล้วก็บอกแค่ว่าวันนี้คุณยายเพลียนะคะแล้วก็เช็คเลือดไปปรากฏมีเกลือแร่โซเดียมต่ำแบบต่ำค่อนข้างจะมากนะคะโดยที่อาจจะต้องให้การรักษาอย่างรีบด่วนพอสมควรเลยอันนี้บางคนหมอก็รู้ไม่ออกจริงๆนะคะ ข้อต่อไปก็คือความดันสูงมากนะคะอันนี้เจอเรื่อยๆนะคะในกลุ่มที่คนไข้อาจจะบอกหมอแค่มาปวดหัวรู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวปวดหัวหน่อยๆหรือคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งที่อันนี้สบายดีเลยนะคะมาขอเช็คสุขภาพร่างกายเฉยมาเหมือนกับเช็คอัพร่างกายประจำปีนะคะวัดความดันเจอความดันเข้าไป200กว่าอันนี้เป็นสถานการณ์ที่เจอได้ไม่น้อยนะคะเจอบ่อยมากกับการที่เดี๋ยวก็จะได้รับการปรึกษามาว่าคนไข้มีความดันโลหิตสูงโดยที่คนไข้ไม่รู้ตัวมาก่อนนะคะข้อต่อไปเป็นภาวะฉุกเฉินอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเจอภาวะเลือดเป็นกรดค่ะ
ในคนไข้แบบนี้นะคะบางทีคนไข้มาด้วยท้องเสียนะคะมีอาเจียนนะคะอาจจะมีไข้หน่อยๆคนไข้บอกหมอได้แค่รู้สึกไม่สุขสบายตัวนะคะอันนี้จะเป็นอาการที่เจอได้ค่อนข้างบ่อยคือรู้สึกไม่ปกตินะคะแต่คนไข้อาจจะบอกหมอคือเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้มากกว่านี้แต่ว่าพอหมอมาดูคนไข้อะค่ะก็จะเหมือนกับคนทั่วไปเลยนะคะมาคุยกันปกติเลยแต่พอมาเช็คเลือดอะค่ะปรากฏว่ามีภาวะเลือดเป็นกรดอย่างค่อนข้างจะรุนแรงซึ่งถ้าเกิดว่าอีกไม่นานถ้าไม่ได้รับการรักษาคนไข้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะแย่ลงได้มากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะและนี่ก็เป็น5กรณีนะคะที่หมอยกตัวอย่างให้ฟังนะคะยังมีอีกหลายกรณีนะคะที่บางทีหมอแค่มองหน้านะคะไม่สามารถบอกได้เลยค่ะว่าคนไข้คนนี้นะคะจะมีอาการแย่ลงตรงไหนนะคะในวันนี้ค่ะหมอก็จะขอเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าแม้กระทั่งหมอทำงานเองนะคะแล้วก็หมอดูคนไข้เองเนี่ยค่ะหมอยังไม่สามารถบอกได้เลยนะคะว่าคนนี้จะน้ำตาลสูงคนนี้จะความดันขึ้นคนนี้จะเกลือแร่ผิดปกติมองไม่ออกนะคะดังนั้นขออนุญาตแนะนำว่าในบุคคลทั่วไปอะค่ะโอกาสที่ท่านจะมองออกแล้วท่านจะสามารถที่จะรู้ว่าตัวท่านเองนะคะหรือคนที่ท่านรักค่ะมีอาการจะผิดปกติหรือเปล่าบางทีจะตอบยากมากๆเลยนะคะดังนั้นคำถามต่างๆที่ถามหมอมาในลักษณะว่าอาการแบบนี้จะถือว่าปกติไหมอาการแบบนี้จะถือว่าผิดปกติหรือเปล่านะคะหมอขออนุญาตตอบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะหมอยืนยันให้ใครไม่ได้เลยสักอย่างนะคะจะจำเป็นจะต้องตรวจยืนยันนะคะการที่หมอจะตอบหมอตอบได้แค่ว่าอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่นะคะดังนั้นไม่สามารถที่จะมาใช้แค่คำพูดของหมอบอกว่าอันนี้แปลว่าปกตินะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านผิดปกติแล้วไม่ได้รับการรักษาบางทีอาจจะรุนแรงได้มากๆนะคะและสำหรับท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะหมอจะทำเพลย์ลิสต์แยกความรู้ของคนไข้แต่ละกลุ่มไว้แล้วนะคะเป็นเบาหวานเป็นความดันมียาบางอย่างที่น่าจะรู้นะคะรวมทั้งอาหารคนไข้โรคไตการออกกำลังกายค่ะรวมทั้งบุคคลทั่วไปนะคะที่ไม่ได้เป็นโรคไตค่ะสามารถดูเพิ่มเติมเพื่อการดูแลตัวเองได้นะคะตามเพลย์ลิสต์ต่างๆค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีความรู้ใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ